ดีครับเช้านี้ก็พามาชมสวนอีกนั่นแหละนะพามาชมต้นมะนาวนะต้นเดียวเนี่ยดูฮะผมก็เคยถ่ายให้ชมหลายครั้งดูก็ยังดอกลูกดกเหมือนเดิมนะดอกลูกใหญ่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยแล้วก็เนี่ยทยอยออกกันเพียบเลยเนี่ยนี่กินทั้งปีนะผมไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไรแต่ว่าก็อร่อยฮะกินได้ดูตรงไหนก็มีลูกเนี่ยเนี่ยนะดกนะเราปลูกไว้ริมคลองนี่แหละก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยเห็นไหมมองดูข้างในลูกเยอะเทพมิตรดูแลอย่างดีนะก็ทยอยออกกันเรื่อยๆนะพอลูกโตนะก็จะมีลูกเล็กๆขึ้นมาอีกเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่แหละครับเราปลูกกันเองคือไม่ต้องไปเยอะอะไรมากมายต้น2ต้นนะเราก็สามารถที่จะเก็บกินทั้งปีแต่ทีนี้ผมปลูกไว้ตรงนี้ในสวนนี่ประมาณสัก 3-4 ต้นก็เริ่มให้ผลผลิตกันแทบทุกต้นแล้วนี่ก็เริ่มออกดอกอีกก็ไปเรื่อยๆหมุนเวียนทั้งปีฮะนะครับผมวันนี้ก็เก็บมาฝากกันนะจากช่องกิตนัยสารพีเรื่องของมะนาวดกๆที่สวนสองเทพครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ